รามเอกราบรู้ลูกข้าเรือรับฟังเสียงร้องก่อนเห็นตัวเป็นๆครับพี่น้องและเป็นบอยบินจากถิ่นท่าเรืออาศัยเด็ดเลือดและเลือดจนเจอพ่อแม่ให้มาทำไมนอนนั้นครึ่งวันไม่เคยหลับตาเอาเสียงกินบอยไม่เริ่มร้อนอ่อนล้าอาศัยมาชายคาศรัทธาผู้ชมผู้ฟังเสียงสอนอ่อนยากน่าทำยังไงทันว่าเสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้องสงสารประทานอภัยสักครั้งที่บ้านนาเมตตาจงอย่าทิ้งฉันผู้ขอนมกราบผู้ชมผู้ฟังอย่าหันหน้าเหมือนเหมือนดังนกจากลาคอนที่ทำเกทุ่มเทลูกไม่ย่อท้อลูกจะสื่อสารงานต่อมีท่านแม่พ่อช่วยสอนจะขอแทนคุณเกื้อกูลบิดามารดาจะไม่สุขสนหัววนให้ใครเดือดร้อนฝึกทำนองร้องกลอนทุกตอนพ่อแม่สอนมาอย่างงามงามสอนเริ่มจะทำความดีให้สิ่งมีสักมีสีมีดีอยู่ดินฟ้าอย่าประนามสอนเริ่มนะพ่อแม่จ๋าให้รักกันดูเชิดชูอย่าเสื่อมศรัทธาให้สมดังคำเขาว่าจะพาแดนโบนา สำหรับวันนี้เสียงคอมเมนต์เราอาจจะแคบไปบ้างครับเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยครับพี่น้อง ฝากการติดตามนะครับรายการเปิดนี้นะครับทางช่อง7 HD นะครับวันที่3อาทิตย์ที่3ครับกุมภาครับพี่น้องหลังจากมวยไทย7 สีจบแล้วครับรายการปลดหนี้นะครับพบกับเอกสอนรามของเราจะไปช่วยกันปลดหนี้ไหนติดตามชมครับ ลิเกทุ่มเทลูกไม่ย่อท้อลูกจะสื่อสารงานต่อ ขอบคุณพี่สาวนะ แม่พ่อช่วยสอนจะขอแทนคุณเกื้อกูลบิดามารดาจะไม่สงสารหัววนให้ใครเดือดร้อนฝึกท่องท
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือ